สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา DIY ทำโต๊ะกลมสำหรับจัดดอกไม้วงกลม เนื่องจากเรามีวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ใช้แล้วมากมาย อย่างเช่นแกนริบบิ้น ฝาขวดน้ำ กระดาษ A4 ที่ใช้แล้ว โจทย์ของเราก็คือเราต้องการฐานสำหรับวางดอกกุหลาบให้เป็นรูปวงกลม วันนี้เราจึงมาออกแบบทำโต๊ะกลมสำหรับวางดอกกุหลาบ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ แกนริบบิ้นเบอร์ 2 ฝาขวดน้ำ 9 อัน ปืนกาวและกาวแท่ง กระดาษ A4 1 แผ่น เทปใส วงเวียน มีดคัตเตอร์ กรรไกร เทปใส2 หน้า กระดาษวอลเปเปอร์ และสติกเกอร์สีเขียว เรามาเริ่มทำโดยเตรียมแกนริบบิ้นเบอร์ 2 ที่ใช้หมดแล้วนำกระดาษ A4 ที่ใช้แล้ว 1 แผ่น วัดกระดาษ A4 ให้มีความกว้าง 1 เซนติเมตร แล้วตัดตามความยาวของกระดาษ ติดเทปใส แล้วนำกระดาษมาต่อกันนำเทปใส2 หน้านำไปติดที่แกนริบบิ้น1 รอบแล้วนำกระดาษ A4 ที่ต่อกันแล้วนำมาพันจนครบ 1 แผ่นเมื่อถึงปลายกระดาษก็ให้ติดเทปใส2 หน้า แล้วติดกระดาษให้เรียบร้อย
เตรียมฝาขวดน้ำ9อันจัดให้อยู่ในสภาพปกติแล้วพลิกไปที่ด้านล่างเราจะแบ่งช่องให้ได้8ช่องเท่าๆกันเดี๋ยวเราจะนำฝาขวดน้ำมาวางไว้ตรงนี้นะตัดฝาขวดน้ำ1อันยิงปืนกาวไปที่แกนริบบิ้นและที่ฝาขวดนำฝาขวดนำไปใส่ตรงกลางแล้วยิงปืนกาวนำฝาขวดที่เหลืออีก8อันนำไปใส่ในช่องแกนกระดาษริบบิ้นเมื่อทำครบทั้ง8อันแล้วเราก็จะยิงปืนกาวไปที่ด้านบนของฝาขวดทำให้ครบทั้งหมด8อันตัดกระดาษวอลเปเปอร์ให้เป็นรูปวงกลมโดยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง11เซนติเมตรตัดมา1แผ่นแล้วนำมาติดที่ด้านล่าง
ส่วนที่เกินเราก็จะตัดและพับขึ้นไปตัดกระดาษวอลเปเปอร์อีก1แผ่นโดยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง12เซนติเมตรแล้วนำมาติดที่ด้านบนตัดปลายวงกลมเพื่อพับกระดาษลงมาแล้วติดเทปใสให้รอบวงกลมเสร็จแล้วเราก็จะนำสติกเกอร์สีเขียวนำมาติดให้รอบวงกลมDIY โต๊ะกลมสำหรับจัดดอกไม้ทรงกลมเป็นการนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนำมาประยุกต์ใช้ซึ่งเราจะใช้เป็นฐานสำหรับวางดอกกุหลาบแล้วเราจะสอนการทำดอกกุหลาบในคลิปต่อไปฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ